นี่ยังไงพี่ฝากดูแลจีเนี่ยนะน้องดาวส่วนโรงแรมที่พี่จองไว้เนี่ยเดี๋ยวพี่ส่งรายละเอียดไปทางไลน์นะจ๊ะนี่แล้วก็ฝากบอกจีด้วยนะว่าให้พักให้เต็มที่เลยรักษาแผลกายแล้วก็แผลใจให้หายก่อนแล้วเรากลับมาลุยงานกันต่อโอเคค่ะยังไงดาวกับจีถึงที่โน่นเราจะโทรหานะคะโอเคค่ะบ๊ายบายโอเค bye see you พร้อมหรือยังคะคุณนายพร้อมแล้วค่ะพร้อมตั้งแต่รู้ว่าพี่สุกี้จะให้ไปเที่ยวแล้วล่ะค่ะคุณครูไปไปซื้อก่อน